สัญญาณที่บอกว่าคุณกำลังจะดึงดูดเนื้อคู่ค่ะข้อแรกที่คุณต้องรู้นะคะพลังงานค่ะพลังงานแห่งจักรวาลค่ะกำลังจะดึงดูดคุณเข้ามาหากันและกันค่ะสิ่งที่เหมือนกันจะถูกดึงดูดเข้าหากันค่ะคุณจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ถูกดึงดูดมาจากคนที่คุณต้องการคนที่คุณปรารถนาค่ะมันจะถูกดึงดูดด้วยพลังภายในคุณและพลังภายนอกแห่งจักรวาลจะหล่อหลอมเป็นสิ่งเดียวกันและดึงดูดสิ่งนั้นให้ปรากฏขึ้นในชีวิตคุณค่ะคุณจะรู้สึกว่าคุณนะคะมีอาการหัวใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวอาการคิดถึงเขาบ่อยๆคุณจะมีอาการที่หัวใจตุ้มๆต่อมๆคุณจะมีอาการรู้สึกว่าทำไมฉันถึงคิดถึงเขาบ่อยๆนะทำไมหน้าเขาลอยไปลอยมานี่คือสัญญาณสำคัญค่ะที่บอกว่าคุณค่ะกำลังจะดึงดูดเนื้อคู่เข้ามาหาคุณค่ะเพราะคุณมีพลังดึงดูดอย่างนี้แล้วคุณจะรู้สึกเลยว่าชีวิตคุณค่ะฉันอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้นฉันอยากจะสวยขึ้นฉันอยากจะเก่งขึ้นฉันอยากจะทำงานให้มันเรียบร้อยมากขึ้นฉันอยากจะคู่ควรกับสิ่งดีๆนี่แหละค่ะพลังงานตัวนี้แหละค่ะอาการนี้แหละค่ะที่บอกว่าคุณน่ะกำลังจะเจอเนื้อคู่แล้วคุณน่ะกำลังจะเจอคนที่ใช่แล้วคุณน่ะกำลังจะทำตัวให้คู่ควรกับสิ่งที่คุณต้องการแล้วอาการต่อไปคือคุณจะรู้สึกว่าชีวิตคุณนะคะมันช่างอุดมสมบูรณ์สวยงามสนี่กระไรถ้าเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าชีวิตคุณอุดมสมบูรณ์ค่ะคุณเกิดความรักขึ้นในใจแล้วค่ะไม่จำเป็นจะต้องเป็นคู่รักอย่างเดียวมันเป็นได้ทุกสรรพสิ่งเลยค่ะชีวิตที่คุณรู้สึกอุดมสมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นกับพ่อแม่พี่น้องหรือว่าใครสักคนที่คุณกำลังมองหาอยู่ถ้าคุณรู้สึกว่าหัวใจคุณอิ่มเต็มชีวิตคุณเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ชีวิตคุณเต็มไปด้วยสิ่งที่สวยงามแสดงว่านี่คือสัญญาณจากจักรวาลค่ะบอกว่าคุณกำลังคู่ควรแล้วพลังภายในคุณเกิดแล้วพลังแห่งความรักคุณกำลังงอกงามแล้วเพื่อดึงดูดสิ่งที่งดงามเข้ามาหาตัวคุณค่ะ